3 ทุ่มเหลือด้วยกาแฟเย็นมีนะครับโหต้นใหญ่เลยหิวไงโหกินอะไรต้นใหญ่เลยกินเลยเยอะมากหั่นอ่ะต้นตะกี้แบบ30จอดรถได้มา10 คันพี่บอกพี่จะตอนที่ไม่ออกรถจะออกรถจะหนักว่าออกเลยดังได้ไงเราบอกระหว่างรอมันเทียที่มันเหมือนแบบมันชิมอะไรอย่างมัน
เดียว แม่ดูสเก็ตดิไปแข่งเว้ยนี่ เอาไปไหนตรงนู้นฟ้า